สวัสดีครับกลับมาพบกับพี่กิตที่ช่องสีทุกคุณครับสำหรับคลิปนี้พี่กิตก็อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะก็มาเที่ยวทะเลนะกับครอบครัวครับนะเดี๋ยวจะพาไปดูหาดนะครับอันนี้พี่กิตพักอยู่ที่โรงแรมทหารนะครับตัวนี้นะนี่เป็นโรงแรมที่อยู่ที่แถวหาดจอมพลก็ใกล้ๆกับหาดเจ้าสำราญจังหวัดเพชรบุรีนะครับบริเวณนี้ก็โอ้โหบรรยากาศดีทีเดียวนะโอ้ยลมแรงทีเดียวแล้วเราลงไปดูคลื่นกันครับว้าวดูสิครับทุกคนดูสิครับโอ้โหทะเลสวยจริงๆครับทุกคนครับโอ้โหวันนี้พี่กิตมาเที่ยวเพชรบุรีนี่หาดสวยจริงๆครับทุกคนครับโอ้โหดูดิบรรยากาศดีมากเลยฮะหาดจอมพลอันนี้หาดจอมพลครับหาดจอมพลที่จังหวัดเพชรบุรีครับค่อนข้างเงียบสงบบรรยากาศดีฮะโอ้โหนะนี่ลมแรงเลยครับสวยมากเลยครับทะเลในคลื่นแรงทีเดียวครับนี่นะใครว่างๆนะปิดเทอมไว้มาเที่ยวได้ครับโอ้โหอยู่ใกล้ๆกับหาดเจ้าสำราญครับนี่หาดจอมพลนะครับแจ่มเลยครับสวยงามมากครับคลื่นครับคลื่นแรงดีทีเดียวนะโอ้โหคลื่นแรงนี่ครับบรรยากาศดีครับโอ้น้องคุณทำอะไรครับเนี่ยฮะน้องคุณทำอะไรครับนี่เล่นอะไรอยู่กระดานโอ้โหกระดานรูปอะไรเนี่ยโอ้ยคลื่นแรงโอ้โหคลื่นแรงจริงฮะนี่ครับทุกคนดูสิครับโอ้โหนะแม่น่าเล่นทีเดียวครับดิแจมโอ้คืนไม่ได้โอ้โหแล้วคุณโดนกระตื้นซัดเลยดูดิครับคลื่นแรงมากไปแล้วครับโอ้ยดูคลื่นโอ้โหเกลียวคลื่นนี่ฮะเกลียวคลื่นนี่แหละครับโอ้โหคลื่นใหญ่มาแล้วโอ้โหจะรอดไหมเนี่ยพี่กิตจะรอดไหมคลื่นใหญ่ว้ายโดนคลื่นซัดครับโอ้โหไปครับว้าวนี่แหละครับคลื่นแรงจริงๆนะโดนคลื่นซัดเกือบเอาชีวิตไม่รอดเลยครับโอ้เดี๋ยวจะรีวิวรถให้ดูคลิปหน้านะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตด้วยครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ